การเลือกประชากรหรือการสุ่มตัวอย่างหลายท่านอาจจะมีคำถามหรือมีข้อสงสัยเนื่องจากไปอ่านงานวิจัยแล้วอาจจะมีนักวิจัยบางท่านเขียนไว้ในลักษณะหนึ่งที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ในที่นี้ก็จะขอรวบรวมประเด็นคำถามที่มักจะพบบ่อยๆในเรื่องของการเลือกประชากรหรือการสุ่มตัวอย่างคำถามแรกผู้วิจัยมักจะให้เหตุผลในการเลือกประชากรคือเป็นนักเรียนในโรงเรียนที่ผู้วิจัยทำงานหรือเป็นคุณครูอยู่โดยอ้างว่าเพื่อความสะดวกการเขียนลักษณะเช่นนี้มีความเหมาะสมหรือไม่ก็ขอตอบว่าทำได้แต่ไม่ควรทำเพราะการอ้างความสะดวกของผู้วิจัยไม่ใช่เหตุผลที่หนักแน่นหรือเป็นเหตุผลที่มียอมรับได้ในทางวิชาการนะคะทั้งนี้อาจจะมีข้อจำกัดในแง่ที่ว่าการที่เลือกตามที่สะดวกอาจจะมีคำถามว่ากลุ่มตัวอย่างนั้นเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรหรือไม่การอ้างเช่นนั้นจะทำให้งานวิจัยของผู้วิจัยอาจจะด้อยคุณค่าลงไปหรืออาจจะเป็นเพราะประชากรกลุ่มนั้นอาจจะมีความซ้ำซ้อนกับงานวิจัยอื่นที่มีผู้อื่นทำไว้แล้วหรือกลุ่มเป้าหมายที่เลือกอาจจะไม่มีลักษณะของข้อมูลที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การวิจัยดังนั้นผู้วิจัยจึงไม่เหมาะสมที่จะให้เหตุผลในเรื่องของความสะดวกในการเลือกประชากรหรือเลือกตัวอย่างในการวิจัยคำถามที่2ในการวิจัยผู้วิจัยต้องการศึกษาความสามารถในการอ่านของนักเรียนในโรงเรียนจึงใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างนักเรียนซึ่งในการเก็บข้อมูลผู้วิจัยออกแบบการสุ่มตัวอย่างโดยเลือกสุ่มตัวอย่างในวันใดวันหนึ่งซึ่งวันนั้นนักเรียนที่ถูกสุ่มเป็นตัวอย่างเป็นนักเรียนเฉพาะคนที่มาโรงเรียนเท่านั้นคำถามคือลักษณะของการเลือกตัวอย่างแบบนี้มีความเหมาะสมหรือไม่คำตอบเป็นดังนี้นะคะไม่ใช่การเลือกตัวอย่างโดยวิธีการสุ่มหรือ random sampling เพราะหลักการของ random sampling ก็คือสมาชิกทุกคนในกลุ่มประชากรต้องมีโอกาสเท่ากันในการเลือกเป็นหน่วยตัวอย่างดังนั้นในงานวิจัยนี้ผู้วิจัยควรออกแบบวิธีการสุ่มตัวอย่างอาจจะใช้วิธีการสุ่มแบบชั้นภูมิหรือวิธีการสุ่มแบบง่ายเมื่อได้ตัวอย่างเป็นนักเรียนแล้วมีจำนวนเท่าไหร่ผู้วิจัยก็จะต้องติดตามเก็บข้อมูลกับตัวอย่างให้ครบถ้วนตามจำนวนของกลุ่มตัวอย่างที่ได้เลือกไว้หรือสุ่มไว้คำถามที่3กรณีที่ประชากรมีขนาดใหญ่เช่นประชากรคือนักเรียนทั้งประเทศถ้าเราต้องการตัวแทนที่ดีของนักเรียนทั้งประเทศจะสุ่มตัวอย่างแบบใดจึงจะได้ตัวแทนที่ดีและมีความเหมาะสมคำตอบมีดังนี้ค่ะกรณีที่ประชากรมีขนาดใหญ่มากเช่นนี้การที่จะทำให้ทุกหน่วยตัวอย่างมีโอกาสถูกเลือกควรจะใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนหรือที่เรียกว่า multi-stage random sampling เช่นในชั้นแรกผู้วิจัยอาจจะเลือกประชากรแบ่งเป็นภาคๆซึ่งแต่ละภาคก็จะแบ่งเป็นคลัสเตอร์ตามจังหวัดซึ่งในแต่ละจังหวัดก็จะแบ่งเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กฉะนั้นในแต่ละภาคก็จะถูกเลือกความเป็นตัวแทนของคลัสเตอร์ที่เป็นจังหวัดในขนาดต่างๆก็ได้ภาคละ3จังหวัดคือจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กจากนั้นในแต่ละจังหวัดก็อาจจะมีโรงเรียนหลายลักษณะเช่นอาจจะแบ่งสตาตัมหรือชั้นภูมิของโรงเรียนเป็นแบบโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนขนาดกลางโรงเรียนขนาดใหญ่หรือโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษอย่างละ1โรงเรียนฉะนั้นโรงเรียนแต่ละขนาดก็จะถูกเลือกมาเป็นตัวแทนของโรงเรียนในแต่ละขนาดในจังหวัดนั้นๆจากนั้นจึงสุ่มตัวอย่างอย่างง่ายจากโรงเรียนที่ถูกเลือกไว้นั่นก็คือ sampling unit สุดท้ายก็คือเป็นนักเรียนที่ถูกสุ่มอย่างง่ายในโรงเรียนที่ถูกเลือกวิธีการเช่นนี้
ก็พอจะทำให้ยอมรับได้ว่าทุกหน่วยตัวอย่างมีโอกาสถูกเลือกเพราะว่ามีการถูกเลือกหรือว่ามีการสุ่มตัวอย่างมาเป็นชั้นๆเรียกว่าเป็นการสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนค่ะคำถามที่4มักจะพบรายงานการวิจัยว่าผู้วิจัยใช้วิธีการสุ่มแบบเจาะจงโดยให้เหตุผลว่าเป็นชั้นเรียนที่คุณครูเป็นผู้สอนวิธีการเรียกการสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงนั้นถูกต้องหรือไม่คำตอบมีดังนี้ค่ะคำว่าสุ่มมักจะใช้กับการเลือกตัวอย่างหรือการสุ่มตัวอย่างที่ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นซึ่งการเลือกแบบเจาะจงเป็นลักษณะของการเลือกไม่ใช่การสุ่มตัวอย่างฉะนั้นตามหลักการสถิติคำว่าเจาะจงก็คือการเลือกฉะนั้นการสุ่มกับคำว่าเจาะจงจึงไม่ควรใช้พร้อมกันการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงเป็นวิธีการเลือกที่ผู้วิจัยได้กำหนดลักษณะสำคัญของหน่วยตัวอย่างและจำนวนที่ต้องการไว้จากนั้นจึงเลือกตัวอย่างที่มีลักษณะตามที่ต้องการแล้วก็ใช้คำว่าเลือกแบบเจาะจงฉะนั้นการใช้คำว่าการสุ่มแบบเจาะจงจึงเป็นการใช้คำเรียกวิธีการสุ่มตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องแต่อย่างไรก็ดีการเลือกตัวอย่างแบบเจาะจงผู้วิจัยจะต้องอธิบายเหตุผลในการเลือกตัวอย่างที่เจาะจงนั้นว่าคุณสมบัติที่เจาะจงเป็นอย่างไรซึ่งประเด็นนี้ได้กล่าวไว้แล้วในตอนต้นค่ะ